สวัสดีครับพบกับพวกเราอีกครั้งนะครับช่อง Say I Do It Myself วันนี้นะครับโปรเจกต์ที่พวกเราจะทำเนี่ยที่ออฟฟิศแล้วก็สำหรับผมเนี่ยออฟฟิศเนี่ยสำคัญมากเพราะว่าเป็นที่ที่ใช้เวลาอยู่กับมันเนี่ยทั้งวันแล้วก็แทบจะทุกวันเลยนะครับโดยเฉพาะช่วง work from home ตอนนี้เรามาดูรายละเอียดโปรเจกต์นี้กันเลยนะคะยกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายๆสำหรับวันนี้นะคะเราจะทำออกมาในลักษณะกรอบบนและล่างโดยที่มีตัวแชร์เรลกั้นแต่ละกรอบนะคะก็จะห่างจากขอบด้านละ4 นิ้วค่ะโปรเจกต์นี้นะครับจะมีความยากอยู่สำหรับพวกเราที่เป็นมือสมัครเล่นเนี่ยเพราะว่ามี2เครื่องมือที่เราไม่เคยใช้มาก่อนอันแรกก็คือซอหรือว่าเครื่องเลื่อยไม้นะครับอันที่2ก็คือเนลกันหรือว่าปืนตะปูนะครับก็ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าพวกเราจะใช้มันได้ดีขนาดไหนแล้วโปรเจกต์ของเราจะออกมาเป็นยังไงร้านที่เราไปซื้อไม้นะครับเขาจะขายไม้ยาวมากๆเลยนะครับ16 ฟุตเราก็เลยต้องตัดเพื่อที่จะให้เข้ารถเราได้แล้วก็ให้ได้ขนาดที่เราต้องการด้วยนะเราจะเริ่มกันที่แชร์เรลนะครับที่จะเป็นตัวแยกเซกชันระหว่างส่วนบนกับส่วนล่างนะครับเราจะวัดและมาร์คความสูงของแชร์เรลนะครับอยู่ที่เศษ1/3ของความสูงของผนังเราใช้เลเซอร์วัดระดับนะครับแต่จะใช้ไม้วัดระดับน้ำก็ได้ขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะใช้ Stud Finder ในการหาโครงไม้ข้างหลังผนังโดยปกติแล้วไม้แต่ละแท่งจะอยู่ห่างกัน 16-18 นิ้วค่ะต่อไปเราก็ติดแชร์เรลไปที่ผนังที่เรามาร์กจุดไปได้เลยนะคะโดยที่เราจะทากาวลงไปที่ไม้ก่อนและหลังจากนั้นเราค่อยยิงด้วยปืนตะปูค่ะเนื่องจากเราไม่มีไม้ที่ยาวเท่ากับผนังนะคะเราจึงจำเป็นต้องตัดไม้อีกอันหนึ่งมาต่อค่ะการเอียงใบมีด45 องศานะครับจะทำให้เวลาเอาไปต่อกับอีกชิ้นนึงเนี่ยมันเห็นรอยน้อยลงไม้เรากว้างประมาณ2 นิ้วครึ่งนะครับดังนั้นแต่ละจุดเราจะยิง2 ตะปูนะครับในเคสแบบนี้ด้านที่ชนหน้าต่างเราจะตัดตรงส่วนด้านที่ชิดกำแพงเราจะตัดเฉียง45 องศาค่ะมาดูกันชัดๆค่ะด้านที่เราตัดเฉียงไว้45 องศาเราก็จะเอาไม้อีกอันหนึ่งที่เราตัดเฉียง45 องศาเหมือนกันเอามาชนกันค่ะมันจะชนกันได้แบบพอดิบพอดีเลยค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับแชร์เรลขั้นตอนต่อไปเราก็จะเริ่มทำกรอบกันค่ะหลังจากวัดกันอย่างเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาตัดกันอีกแบบหนึ่งนะครับคือแบบไมเตอร์เป็นการตัดที่ใบมีดตรงครับแต่เราจะเลื่อนตัวเครื่องเนี่ยเพื่อทำองศา45 องศากับไม้เราจะตัด2 ด้านนะครับ45 องศาเหมือนกันพอตัดเรียบร้อย2 ข้างแล้วเราก็จะเอาชิ้นส่วนมาประกอบกันได้ประมาณนี้นะครับอย่างที่บอกไปนะคะว่าตัวกรอบเราจะห่างจากผนังด้านละ4 นิ้ววิธีง่ายๆคือเราก็จะตัดไม้ขนาด4x4 นิ้วเนี่ยมาเป็นตัวช่วยเราในการกำหนดจุดที่เราจะติดตัวกรอบลงไปค่ะจากนั้นเราก็ติดโดยสเต็ปเดิมเลยค่ะทากาว
ติดลงไปแล้วก็ยิงด้วยปืนตะปูค่ะดูใกล้ๆค่ะสำหรับลักษณะการเข้ามุมของกรอบนะคะเวลาติดกรอบบนนะคะก็จะยากนิดนึงเพราะเราต้องปีนบันไดกันทั้งคู่เลยค่ะ